ๆคะรู้จักนักกวีของเกาหลีที่ชื่อคิมโซวอนกันไหมคะถ้ายังไม่รู้จักแล้วเคยได้ยินบทประพันธ์ที่ชื่อชินดันเลกฎกันไหมถ้าใช่คิมโซวอนคือผู้ประพันธ์บทกวีนี้เองค่ะซึ่งคิมโซวอนเกิดเมื่อปี 1902 ในช่วงที่เกาหลีถูกรุกรานจากจักรวรรดิญี่ปุ่นมีชีวิตอยู่เพียงแค่ 32 ปีเท่านั้นแต่ก็ได้สร้างผลงานที่ตราตรึงใจชาวเกาหลีไว้มากมายเช่นชินดันเลกฎเป็นสัญลักษณ์ของเกาหลีสมัยใหม่มักปรากฏในแบบเรียนภาษาเกาหลีของนักเรียนเกาหลีทั้งมัธยมต้นและปลายและเราก็มีตัวอย่างให้รับฟังกันค่ะ진달래꽃 김소월 나보기가 역겨워 가실 때는 말없이 고이 보내드리오리다. 영변의 약산 진달래꽃 아름 따다 가실 길에 뿌리오리다. 가시는 걸음걸음 놓인 그 꽃을 사뿐히 들여밟고 가시옵소서. 나보기가 역겨워 가실 때는 죽어도 아니 눈물 흘리오리다. บทกวีนี้บอกเป็นในถึงความเศร้าโศกหรือความเสียใจของผู้พูดสำหรับการจากลานี้เป็นการยอมรับถึงการแยกทางอย่างสมบูรณ์บทแรกและบทที่ 4 พูดถึงการส่งเธอไปโดยจะไม่ร้องไห้และไม่พูดสักคำหากเธอจะจากไปในบทที่ 2 และ 3 การโรยดอกชินดันเลเพื่อให้เธอได้เหยียบย่างและจากไปเป็นการอวยพรให้เธอก่อนจะส่งเธอไปในฐานะอดีตคนรักส่วนประเทศไทยของเราก็มีกวีเอกคนสำคัญเช่นกันนั่นก็คือสุนทรภู่ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นกวีเอกของโลกด้วยและผลงานที่มีชื่อเสียงก็มีมากมายเช่นพระอภัยมณีเสภาขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามดังตัวอย่างต่อไปนี้แม่รักลูกลูกก็รู้อยู่ว่ารักคนอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือนจะกินนอนว่าเมตตาเตือนจะจากเรือนร่างแม่ไปแต่ตัวทั้งสุนทรภู่และคิมโซวอนเป็นกวีทรงคุณค่าต่อชาติของตัวเองเป็นตัวแทนวัฒนธรรมผ่านภาษาและอารมณ์จึงก่อให้เกิดความรู้สึกผูกพันในใจของผู้คนเสมอมาค่ะ